บฏทศพิณนี่คือวาระสุดท้ายของเจ้าเมื่อสงครามครั้งใหม่เริ่มขึ้นกองทัพวานรจึงเคลื่อนพลสู่เกาะลงกาอีกครั้งจากเพื่อนรักกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตเรื่องราวมันจะจบลงยังไงหนทางสู่กรุงมะลิวันจะยากลำบากแค่ไหนมีอะไรรอพวกเขาอยู่บ้างเดี๋ยวมารับชมกันต่อได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่28วานรรวมพลปราบกบฏกรุงลงกาครับบนเส้นทางจากอโยธยาสู่กรุงลงกากองทัพของพระพรตพระสัตตรุษได้เคลื่อนผ่านป่าเขาฝูงสัตว์และก็สถานที่ต่างๆเรื่อยมาเพื่อไปกอบกู้กรุงลงกาจากกบฏกระทั่งพวกเขามาถึงฝั่งมหาสมุทรตรงจุดที่เคยจองถนนเมื่อคราวก่อนแต่ตอนนี้พระรามได้ใช้สอนทำลายถนนไปหมดแล้วพวกเขาจึงไม่อาจจะข้ามไปยังเกาะลงกาได้หากจะสร้างถนนใหม่เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะยุ่งยากเกินไปนิลพัทจึงเข้ามาอาสาร่ายเวทมนต์ขยายร่างกายของเขาให้สูงใหญ่กว่าเขาพระสุเมนแล้วนอนทอดกายขวางมหาสมุทรใช้ร่างกายของเขาเป็นสะพานให้แก่กองทัพได้เดินข้ามไปจนพวกเขามาถึงฝั่งลงกาเรียบร้อยแล้วกองทัพวานรก็มาตั้งค่ายอยู่ที่เขามรกตชัยภูมิเดิมที่พระรามเคยใช้งานจากนั้นพระพรตพระสัตตรุษก็เรียกประชุมเหล่าทหารเอกวานรเพื่อปรึกษากันว่าจะเริ่มสงครามกับทศพิณยังไงสุครีพผู้เป็นแม่ทัพใหญ่เนี่ยมองว่าถ้าจะบุกไปตรงๆก็อาจจะสร้างความตื่นกลัวให้แก่ประชาชนยักษ์ได้และที่สำคัญพิเภกก็ยังถูกจับตัวไว้อยู่หากทศพิณโกรธขึ้นมาเขาอาจจะฆ่าพิเภกทิ้งก็ได้เพราะฉะนั้นเราควรจะลองส่งทูตไปเจรจาดูสักก่อนหากทศพิณขัดขืนค่อยยกทัพเข้าไปโจมตีสุครีพเนี่ยนะครับจึงมอบหมายหน้าที่ให้แก่ชมพูพานเจ้าเมืองปางตาลซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีให้ลองเข้าไปเจรจากับทศพิณชมพูพานจึงรีบเหาะเข้าไปยังกรุงลงกาลอยตัวอยู่ตรงหน้าต่างปราสาทของทศพิณแล้วประกาศก้องว่าบัดนี้พระพจน์น้องชายของพระรามต้องการให้ทศพิณไปเข้าเฝ้าทศพิณที่นั่งอยู่บนบัลลังก์กับหมู่ยักษ์ก็ตกใจมากเลยนะครับเขาไม่รู้ว่าลิงสีชมพูหวานจ่อยตัวนี้เป็นใครทศพิณก็เลยหันหน้าไปถามกับวรณีสูรผู้เป็นพี่เลี้ยงจนได้รู้ประวัติของลิงตัวนี้ว่าเกิดมาจากเหงื่อใครของพระอิศวรและก็เป็นทหารเอกของพระรามตัวหนึ่งที่ฝีมือเก่งกาจมากเมื่อทศพิณได้ฟังแบบนั้นก็โกรธมากเมื่อได้รู้ว่าเป็นพรรคพวกของศัตรูเขาจึงตะโกนกลับไปว่าตนเนี่ยเป็นกษัตริย์พวกเจ้าต่างหากที่ต้องมาก้มหัวให้กับเราชมพูพานที่ไม่ถูกใจกับคำตอบนี้เลยก็ด่ากลับไปว่าไอเด็กเมื่อวานซืนแล้วก็ถามอีกเป็นครั้งสุดท้ายว่าจะยอมไปดีๆหรือไม่ไปทศพิณเนี่ยก็ยังคงปฏิเสธอย่างหนักแน่นทำให้การเจรจาครั้งนี้ล้มเหลวเกิดเป็นการด่าทอและขุดกำพืชเก่าแก่ของแต่ละฝ่ายออกมาล้อเลียนจนทศพิณโมโหสุดขีดสั่งทหารให้ไปไล่จับชมพูพานมาตัดหัวซะแต่ทหารยักษ์พวกนั้นเนี่ยนะครับรู้ฤทธิ์เดชของวานรตัวนี้เป็นอย่างดีพวกมันเลยไม่ขอยุ่งด้วยเมื่อชมพูพานเห็นดังนั้นก็กระโจนเข้าหน้าต่างไปถีบทศพิณจนตกจากบัลลังก์แล้วก็จิกหัวลากลงมาตบตีก่อนจะชักพระขันออกมาข่มคูให้ทศพิณยอมซีโรราบต่อพระพจน์ซะไม่ทันที่ยักษ์หนุ่มจะได้ตอบกลับครับชมพูพานก็เก็บดาบแล้วเหาะออกจากกรุงลงกาไปรายงานเรื่องต่อพระพจน์ทศพิณเนี่ยทั้งอายทั้งแค้นที่ถูกทำร้ายต่อหน้าบริวารยิ่งไร้เท้าจักรวรรดิหนุนหลังเพราะเขากลับเมืองมริวันไปแล้วทศพิณก็ยิ่งกลุ้มใจรีบวิ่งไปฟ้องนางมนโทผู้เป็นแม่พร้อมกับโกหกคำโตว่าตนเนี่ยถูกลิงรังแกพรุ่งนี้ก็เลยจะยกทัพไปล้างแค้นให้สาสมนางมนโทเนี่ยก็พยายามห้ามลูกนะครับพร้อมกับยกตัวอย่างอุทาหรณ์การล่มสลายของทศกัณฐ์ผู้เป็นพ่อให้ฟังและเสนอทางรอดสุดท้ายให้ลูกนั่นก็คือให้ยอมแพ้เสียตั้งแต่ตอนนี้ก่อนที่ชีวิตจะหาไม่ทว่าคำแนะนำของนางมนโทเนี่ยกลับทำให้ทศพิณขุ่นเคืองใจยิ่งกว่าเดิมรีบบ่ายหน้าหนีเดินลงจากปราสาทไปแล้วไปบอกวรณีสูรให้เตรียมทัพเพื่อออกรบในพรุ่งนี้ทันทีขณะเดียวกันนี้เองล่ะครับยามาลิวันและกันยุเวกสองพี่น้องลูกชายของอินทรชิตซึ่งเคยเห็นฤทธิ์เดชของกองทัพวานรมาแล้วพวกเขาก็รู้สึกกลัวจนตัวสั่นเกรงว่าตนเนี่ยจะติดร่างแหและถูกฆ่าไปด้วยท
ทั้งสองจึงแอบไปปรึกษากับนางสุวรรณกัญยุมาผู้เป็นแม่ว่าพวกเขาเนี่ยควรจะทำยังไงดีนางสุวรรณกัญยุมาจึงขอให้ลูกทั้งสองออกจากเมืองไปหาหนุมานแล้วขอสวามิภักดิ์ต่อพระพจน์ซะยามลิวันกับกัญยุเวกก็ไม่ดื้อทำตามคำแนะนำของแม่ทันทีแอบหนีออกไปพบหนุมานที่ค่ายวานอนเพื่อขอเข้าเฝ้าพระพจน์หนุมานจึงพาทั้งสองไปเข้าเฝ้าอย่างที่ตั้งใจสองพี่น้องเนี่ยนะครับแจ้งข่าวแก่พระพจน์ว่าทศพินจะยกทัพออกมารบในรุ่งเช้าพร้อมกับเสนอตัวขอเป็นไส้ศึกเพื่อไปจับตัวทศพินให้กับพระพจน์ด้วยพระพจน์เนี่ยก็ดีใจมากตอบรับการช่วยเหลือของสองยักษ์ทันทีพร้อมกับวางแผนให้พวกเขาแกล้งภักดีต่อทศพินต่อไปและให้คอยคุ้มกันพิเภกอย่าให้พิเภกถูกฆ่าทิ้งเป็นอันขาดสองพี่น้องยักษ์ก็น้อมรับคำสั่งแล้วเหาะกลับมายังกรุงโลงกาดังเดิมเมื่อเช้าวันใหม่มาถึงพวกเขาก็พากันไปเข้าเฝ้าทศพินแสดงละครทำทีเป็นเดือดดาลและก็ขออาสานำทัพเป็นปีกซ้ายและปีกขวาให้ทศพินที่ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมก็ตอบรับให้ทั้งสองเนี่ยมาช่วยจากนั้นก็รีบขึ้นราชรถเทียมสิงห์พากองทัพยักษ์เคลื่อนพลไปประจันหน้ากับกองทัพวานอนทันทีทางฝั่งกองทัพวานอนพระพจน์ก็บัญชาให้อสุรพัทลูกชายของหนุมานนำหน้าเข้าไปต่อกรกับข้าศึกเป็นทัพแรกเมื่อสองแม่ทัพมาเจอกันทั้งทศพินและอสุรพัทที่ต่างก็ผิดหวังในตัวของอีกฝ่ายก็ปะทะคารมกันอย่างดุเดือดด่าทอกันราวกับไม่เคยรักใคร่กันมาก่อนเลยก่อนที่ทศพินจะสั่งให้ทหารยักษ์โจมตีทันทีแต่ทว่าพวกยักษ์ที่รู้จักพิษสงของวานอนเหล่านี้ดีพวกเขาก็เลยไม่กล้าจะสู้ด้วยได้แต่ทำท่าถืออาวุธวิ่งเข้าใส่เหมือนจะต่อสู้แต่พอใกล้จะถึงตัวเนี่ยกลับหันหลังวิ่งหนีเข้าป่าไปแทนทศพินเนี่ยก็ได้แต่เจ็บใจนะครับบอกให้สารถีรีบออกรถเข้าไปสู้กับอสุรพัททั้งสองกวัดแกว่งอาวุธใส่กันอย่างดุเดือดทศพินยิงสอนให้กลายเป็นอาวุธนานาชนิดไปล้อมลูกลิงแต่อสุรพัทก็ไม่หวั่นกวัดแกว่งกระบองต้านรับเอาไว้ได้ไม่นานครับอสุรพัทก็กระโจนเข้าไปถีบทั้งรถและสารถีของทศพินจนพังยับจนทศพินตกลงจากรถลงไปนอนกองกับพื้นแล้วก็ถูกรวบตัวไปถวายพระพจน์ได้อย่างง่ายดายซึ่งในจังหวะเดียวกันนี้ยามริวันและกัญยุเวกที่แซงเข้ามาช่วยรบก็พากันหลอกจับตัววรณีสูรมาถวายต่อหน้าพระพจน์ได้อีกคนกลายเป็นชัยชนะแบบเบ็ดเสร็จตั้งแต่ศึกแรกพระพจน์เนี่ยนะครับนำทัพวานอนบุกเข้ายึดเมืองโลงกาและปลดปล่อยพิเภกกลับสู่บัลลังก์กษัตริย์กรุงโลงกาอีกครั้งทันทีจากนั้นก็เริ่มทำการไต่สวนความผิดของทศพินและวรณีสูรสืบความเพื่อหาว่าอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ก่อกบฏในครั้งนี้ทั้งนายทั้งบ่าวเนี่ยต่างยอมรับผิดบอกว่าพวกเขาสมหัวร่วมมือกันทำเรื่องนี้แค่2 คนพระพจน์จึงตัดสินโทษให้แห่ประจานและประหารชีวิตโดยมอบหมายหน้าที่ให้กับองคตและพิเภกเอา2 คนนี้ไปใส่ตรวนแล้วแห่ประจานรอบเมืองชาวเมืองโลงกาที่เฝ้าดูอยู่ก็มีทั้งคนที่เศร้าใจและก็สะใจฝ่ายที่รักทศพินก็สงสารจนทนมองไม่ได้ส่วนฝ่ายที่ชังก็สมน้ำหน้าและขณะที่ขบวนแห่ประจานผ่านไปที่หน้าปราสาทของนางมนโททศพินก็ได้แต่ร่ำไห้หนักมากสำนึกผิดที่ไม่ฟังคำเตือนของแม่และก็เสียดายที่ยังไม่ได้มีโอกาสทดแทนบุญคุณแม่เลยทศพินจึงยกมือไหว้ปราศาสตร์เพื่อขอโทษแม่เป็นครั้งสุดท้ายเมื่อขบวนแห่ประจานตระเวนไปรอบเมืองจนเสร็จแล้วเพชฌฆาตก็ลงมือตัดหัวทั้ง2 ยักษ์เสียบประจานไว้อยู่ที่หน้าประตูเมืองนางมนโทที่มารู้เรื่องภายหลังก็ได้แต่คร่ำครวญและก็เจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างที่สุดที่นางต้องสูญเสียลูกไปอีกคนเมื่อจบเรื่องกบฏทศพินแล้วพระพจน์ก็จัดประชุมใหญ่ทันทีเพื่อวางแผนยกทัพไปกำราบเท้าจักรวรรดิที่อาจจะกลายมาเป็นเสี้ยนหนามในอนาคตได้ถ้าหากไม่รีบกำจัดพิเภกจึงรีบหยิบกระดานชนวนขึ้นมาคำนวณหาฤกษ์จนเห็นว่าพรุ่งนี้เป็นวันดีควรแก่การเคลื่อนพลไปปราบศัตรูมากที่สุดพระพจน์จึงไม่รอรีบสั่งสุครีพให้เกณฑ์ไพร่พลจัดทัพยักษ์ผสมวานอนโดยเร็วเมื่อรุ่งเช้ามาถึงพระพรตพระสัตรุตก็แต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศแล้วพากันขึ้นขี่ราชรถนำกองทัพโห่ร้องเคลื่อนขบวนออกจากกรุงโลงกาบุกป่าฝ่าดงเดินทางไปหลายวัน
จนกระทั่งมาถึงเขตของกรุงมะลิวันกองทัพผสมจึงตัดสินใจหยุดขบวนและตั้งพระพราชั่วคราวเพื่อหาวิธีข้ามด่านเพลิงกรดและน้ำกรดต่อไปค่ำคืนเดียวกันนี้เองล่ะครับภายในกรุงมะลิวันท้าวจักรวรรดิก็ได้นอนหลับและฝันไปว่าลูกม้าที่เขาเลี้ยงไว้ในวังถูกไฟไหม้ปลายหางวิ่งวุ่นไปทั่วก่อนที่ไฟนั้นจะลามมาติดตนเองแล้วลามไปไหม้เสวตฉัตรจากนั้นก็มีเทพบุตร2 องค์ขี่ครุฑบินมาจากทิศอีสานโฉบมาจิกหัวของตนแล้วพากลับไปทางทิศตะวันตกท้าวจักรวรรดิสะดุ้งตื่นและนอนไม่หลับอีกเลยนะครับพอถึงรุ่งเช้าเขาก็รีบแต่งตัวเข้าท้องพระโรงและเรียกโหรมาทำนายฝันให้ทันทีโหรหลวงเนี่ยก็ทำนายว่าจะเกิดหายนะจากเด็กที่รับมาเลี้ยงและก็จะมีศัตรูบุกมาโจมตีถึงที่เมื่อได้ฟังคำทำนายจากโหรหลวงท้าวจักรวรรดิก็รู้ได้ทันทีว่าทศพินกำลังจะนำหายนะมาสู่ตนด้วยความร้อนใจเนี่ยแหละครับเขาจึงส่งทูตไปนิมนต์ฤาษีปรเมศผู้เป็นอาจารย์ให้ลงมาจากเชิงเขาไกรลาศเพื่อมาให้คำปรึกษาและพอเมื่อพระฤาษีตรวจดูดวงชะตาของลูกศิษย์ก็พบว่าดวงจะถึงคาดและทางรอดก็มีทางเดียวนั่นก็คือต้องไปผูกไมตรีด้วยรักกับ2 เทพบุตรในฝันเท่านั้นแต่ทว่าท้าวจักรวรรดิผู้มีทิฏฐิมานะกลับไม่คิดที่จะไปผูกมิตรกับศัตรูเลยสักนิดฤาษีปรเมศจึงทำได้เพียงแค่รดน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์แล้วก็รีบเดินทางกลับกุฏิไปทางฝั่งพระพราของพระพรตพระสัตตรุตตอนนี้ทุกคนก็กำลังตกลงกันว่าใครจะอาสาไปทำลายด่านป้องกันของกรุงมะริวันดีหนุมานผู้มีพละกำลังเหลือล้นก็ไม่รีรอที่จะเอ่ยปากอาสาอย่างรวดเร็วว่าตนเนี่ยจะไปเองเมื่อพูดจบหนุมานก็แปลงกายให้ใหญ่โตมี4 หน้า 8 มือเหาะไปยังด่านเพลิงกรดเมื่อไปถึงเขาก็ได้เห็นนายด่านมัคควานคุมไพร่พลยักษ์9 โกฏทำพิธีบันดาลให้เกิดเพลิงกรดอยู่หนุมานจึงใช้8 มือของเขากระโจนเข้าไปกลางวงยักษ์จับฉีกขาหักคอทหารยักษ์จนตายเกลื่อนนายด่านมัคควานเนี่ยตกใจมากเลยนะครับรีบคว้าเอาคาถาเข้าไปต่อสู้แต่ก็สู้ไม่ได้ครับโดนหนุมานคว้าตัวแล้วฟาดลงกับพื้นจนสิ้นลมไปในที่สุดและพอเมื่อไม่มียักษ์ทำพิธีแล้วเพลิงกฎมันก็สลายหายไปหนุมานจึงมุ่งตรงไปยังด่านน้ำกรดทันทีและที่นั่นเองนายด่านกลาสูรก็กำลังคุมไพร่พล18 โกฏทำพิธีเรียกพญานาคขึ้นมาพ่นพิษให้กลายเป็นแม่น้ำกรดไหลนองอยู่หนุมานจึงใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาร่ายเวทมนต์นิมิตกายให้เป็นครุฑเข้าไปโจมตีพวกนาคบินโฉบไปจิกไปกัดจนพวกนาคต้องมุดดินหนีพอทานน้ำกรดเหือดแห้งไปก็คืนร่างกลาสูรและเหล่ายักษ์เนี่ยนะครับจึงพยายามเข้ามาจัดการกับหนุมานแต่ก็ถูกหนุมานจับขาเหวี่ยงไปไกลถึงขอบเขาจักรวาลพวกยักษ์ทั้ง18 โกฏก็ถูกลิงเถื่อนกำจัดทิ้งจนหมดเมื่อหนุมานทำลายด่านเสร็จแล้วก็กลับไปรายงานกองทัพเพื่อให้เคลื่อนพลต่อไปเมื่อทั้งหมดเดินทางมาถึงเขามยุราภูเขาที่สวยงามที่มีลวดลายและแสงสะท้อนราวกับหางนกยูงพี่เพกจึงแนะนำให้ตั้งค่ายกันอยู่ที่นี่เนื่องจากเขาแห่งนี้เป็นหลักเมืองมะลิวันและเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีเมื่อตั้งค่ายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพระพจน์ก็จัดการประชุมกับเหล่าแม่ทัพปรึกษาว่าจะบุกกันเลยดีไหมแม่ทัพสุครีพเนี่ยก็เห็นว่าศึกครั้งนี้ไม่ได้ยากนักหากจะบุกเลยก็ย่อมได้แต่การกระทำแบบนี้มันจะไม่สมเกียรติจึงขอให้พระพจน์ส่งทูตไปเจรจาดูก่อนตามธรรมเนียมโดยเสนอชื่อนิลนนท์ลิงที่เก่งทั้งเรื่องการรบและก็การเจรจาให้ไปเป็นทูตสัตตพรีผู้เป็นอารักษ์ลิงจึงจัดการร่างจดหมายใส่กล่องทองมอบให้แก่นิลนนท์นำไปส่งยังกรุงมะลิวันซึ่งขณะนี้นะครับท้าวจักรวรรดิก็กำลังหารืออยู่กับเหล่าเสนาอย่างเคร่งเครียดหลังจากที่รู้ข่าวว่าด่านป้องกันของเมืองมะลิวันถูกทำลายลงเพราะลิงเผือกแค่ตัวเดียวทันใดนั้นล่ะครับนิลนนท์ก็มาลอยอยู่ข้างหน้าต่างวังตะโกนสั่งให้ท้าวจักรวรรดิจงไปเข้าเฝ้าพระพจน์และพระสัตตรุตแต่โดยดีท้าวจักรวรรดิเนี่ยก็ตกใจและก็โกรธมากไอ้ลิงตัวนี้เป็นทูตแต่ไม่ยอมเข้ามาหมอบกราบตามธรรมเนียมนิลนนท์ที่มีศักดิ์เป็นถึงมหาอุปราชเมืองชมพูก็ไม่ยอมทำตามครับรีบอ่านสารที่ได้มาประกาศถึงความผิดของท้าวจักรวรรดิที่ไปคบค้ากับทศพินก่อกบฏถ้าหากท้าวจักรวรรดิอยากจะมีชีวิตต่อไปก็รีบยอมแพ้เสียแต่ตอนนี้
ท้าวจักรวรรดิได้ฟังแบบนั้นก็ไม่พอใจอย่างมากโต้เถียงกับนิลนนท์ไปมาว่าตนเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรเลยจนนิลนนท์เนี่ยเริ่มไม่ไหวพุ่งเข้าไปกระทืบบาทาที่ขอบหน้าต่างแล้วท้าทายอีกครั้งว่าถ้าไม่ยอมแพ้สี่หัวของแกต้องหลุดจากบ่าแน่ทำเอาท้าวจักรวรรดิเนี่ยโมโหสุดขีดเขาจึงประกาศขึ้นมาทันทีว่าพรุ่งนี้เนี่ยให้ยกทัพมารบกันได้เลยเมื่อนิลนนท์เห็นว่าการเจรจาไม่เป็นผลแล้วเขาจึงชักพระขันออกมาข่มขู่สำแดงฤทธิ์เนรมิตควันไฟให้ปกคลุมจนมืดมิดไปทั่วทั้งเมืองชาวเมืองมะลิวันเนี่ยตกใจจนหน้าซีดเลยนะครับนึกว่าไฟไหม้เมืองพากันขนของวิ่งหนีกันวุ่นวายเมื่อนิลนนท์แสดงพลังเสร็จก็ทะยานตัวขึ้นสูงแล้วใช้มือหักยอดแหลมของปราสาทนำกลับไปถวายให้แก่พระพรตแล้วรายงานว่าศัตรูมันดื้อดึงฉะนั้นพรุ่งนี้เราบุกทำสงครามได้เลยฝ่ายท้าวจักรวรรดิที่เพิ่งจะถูกลิงหยามเกียรติไปก็รีบเรียกให้สุริยาภพลูกชายคนโตของตนมาเข้าเฝ้าและมอบหมายหน้าที่ให้สุริยาภพพากองทัพยักษ์ออกไปแก้แค้นให้พ่อสุริยาภพเองเนี่ยก็กลิ้วโกรธมากเลยนะครับที่พ่อถูกลิงบุกมาหยามเช้าวันรุ่งขึ้นสุริยาภพก็แต่งตัวเต็มยศขี่ราชรถเทียมด้วยราชสีห์เคลื่อนทัพไปรอฆ่าศึกอยู่ที่ริมเขามยุราเมื่อพระพจน์ได้ยินเสียงทัพยักษ์เคลื่อนมาเนี่ยก็ไม่รอช้าเร่งปรึกษากับพี่เพกว่าท้าวจักรวรรดิยกทัพมาเองเลยหรือเปล่าพี่เพกจึงบอกว่าวันนี้แม่ทัพคือสุริยาภพที่พ่อส่งมาสู้แทนยักษ์ตนนี้เนี่ยครอบครองอาวุธที่เรียกว่าหอกเมฆพัทจะต้องระวังให้ดีพร้อมกับแนะนำว่าในศึกครั้งนี้ควรจะให้พระสัตรุตเป็นผู้นำกองทัพออกไปประจันบานพระสัตรุตได้ฟังแบบนั้นก็สั่งให้สุครีพจัดทัพสนับสนุนแล้วเคลื่อนพลไปยังสนามรบทันทีเมื่อทั้งสองมาเจอกันเนี่ยก็เริ่มปะทะคารมกันอย่างดุเดือดเลยนะครับก่อนที่สุริยาภพจะบัญชาให้ทัพหน้าเริ่มโจมตีพระสัตรุตจึงสั่งให้ทัพลิงของนิลภัทรเข้าไปปะทะนิลภัทรที่อัดอั้นไม่ได้ออกศึกมานานก็ใช้ตีนถีบมือตบและก็ใช้ปากกัดพวกยักษ์จนล้มตายเป็นเบื่อส่วนสุริยาภพก็กวัดแกว่งสอนชัยขับราชรถไปไล่ฆ่าพวกลิงจนล้มตายไปอย่างมากมายเมื่อพระสัตรุตเห็นไพร่พลล้มตายเนี่ยก็ให้สารถีขับราชรถเข้าไปหาสุริยาภพแล้วยิงสอนนัดแรกออกไปสังหารราชสีห์และคนขับราชรถของสุริยาภพจนตายสิ้นสุริยาภพที่ตกลงมาจากรถก็ได้แต่ยืนแน่นิ่งบนพื้นแล้วเริ่มตระหนักได้ว่าลิงพวกนี้มันเก่งกว่าที่คิดไว้หากจะสังหารด้วยวิธีธรรมดาคงจะยากสุริยาภพจึงคว้าเอาหอกเมฆพัทออกมาใช้งานสั่งให้เมฆสูรเสนาบดีคนสนิทแปลงร่างเป็นภูเขาล้อมคุ้มกันกองทัพยักษ์เอาไว้และก็ถ่วงเวลาเอาไว้ก่อนเพื่อให้ตนได้อ่านพระเวทปลุกเสกหอกเมฆพัทเมฆสูรเนี่ยก็พยักหน้าแล้วจัดการแปลงกายเป็นภูเขา7 ชั้นบดบังกองทัพยักษ์ทั้งหมดจนมิดพระสัตรุตเนี่ยก็แปลกใจมากเลยนะครับที่จู่ๆศัตรูก็หายไปหมดเหลือก็แต่ภูเขาขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้าเขารีบหันไปถามพี่เพกทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่เพกจึงแจ้งว่าขณะนี้สุริยาภพกำลังร่ายพระเวทเสกหอกเมฆพัทโดยที่มีเสนายักษ์เมฆสูรแปลงกายเป็นภูเขาบังเอาไว้หากเขาร่ายเวทมนต์ครบ 1,000 จบพวกยักษ์จะมีฤทธิ์ร้ายกาจที่แม้แต่พระอินทร์หรือพระพรหมก็ไม่สามารถเอาชนะได้พระสัตรุตได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบแผลงสอนวิเศษไปทำลายพิธีทันทีสอนเทพเนี่ยนะครับพุ่งออกไปปักภูเขาอย่างแรงทำให้เสนายักษ์เมฆสูรตายคาที่และภูเขาก็สลายไปในชั่วพริบตาพิธีกรรมของสุริยาภพก็แตกเขารีบคว้าเอาหอกเมฆพัทที่ยังมีฤทธิ์ไม่เต็มที่เข้าไปต่อสู้พร้อมกับเหล่าทหารยักษ์ที่เหลืออยู่สุริยาภพกระโดดเกาะราชรถของพระสัตรุตแล้วต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงจนตกลงมาจากรถพระสัตรุตจึงใช้จังหวะที่ได้เปรียบนี้แหละครับแย่งหอกเมฆพัทของศัตรูมาได้แล้วก็ใช้หอกนั้นฟาดเจ้าของมันจนล้มลงก่อนจะชักเอาศรพรายวาดออกมายิงทะลุร่างของสุริยาภพและแม้ว่าเจ้ายักษ์จะเจ็บปวดรวดร้าวจนแทบจะสิ้นใจแต่เขาก็ยังสามารถร่ายเวทมนต์สมานแผลได้ทันท่วงทีเมื่อศรหลุดออกแล้วสุริยาภพก็รีบลุกขึ้นมาต่อสู้พยายามแย่งเอาหอกกลับคืนจนสำเร็จแล้วจึงขว้างหอกนั้นไปปักกลางอกของพระสัตรุตบ้างซึ่งมนุษย์เนี่ยนะครับไม่อาจจะทนฤทธิ์ของหอกนี้ได้พระสัตรุตจึงล้มลงและสลบแน่นิ่งไปทันที
อสุรพัฒน์กับนิลพัฒน์ที่กำลังประลองฤทธิ์กับพวกยักษ์เมื่อเห็นเจ้านายถูกหอกก็รีบชิ่งหนีเข้ามาชิงเอาร่างของเจ้านายออกไปจากสนามรบประจวบเหมาะกับเวลานั้นที่พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินพอดีการรบในวันนี้จึงจบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายยักษ์ครับและนี่ก็คือเรื่องราวการเคลื่อนพลสู่เกาะลงกาอีกครั้งของเหล่าวานอนและจุดจบของกบฏทศพินที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายนางมนเธอผู้สิ้นหวังรักกี่ครั้งก็พังสลายยอมเป็นเงาให้เขาทิ้งไว้สุดท้ายเหลือแค่ตัวคนเดียวจากกบน้อยสู่ลงกาต้องจากมาไม่เต็มใจจบใสแต่ในใจน้ำตานองนางมนโทผู้สิ้นหวังยอมทั้งชีวิตให้พยายามเดินตามเขาไปจนสุดทางสุดท้ายก็เหลือแค่ฉันตัวคนเดียวหรือฉันเกิดมาเพื่อถูกทิ้งฟ้าผูกใดแดงไว้กับรักไม่จริงขอให้ฟ้าช่วยลืมชื่อฉันอย่าให้ต้องรักคนแบบนี้อีกเลยนางมนโทผู้สิ้นหวังกอดความหลังเอาไว้ทั้งคืนถ้าเกิดไม่ขอใจไม่รักใครอื่นจะไม่ยอมทนฝืนในเรื่องเดิม หากกลับคืนเป็นกบตายฉันขอตายได้